นี่คือดอกไม้ทะเลทรายที่อยู่บนทรายจริงๆที่เรียกว่าแซนฟลาวเวอร์ดอกไม้สีม่วงตอนนี้เริ่มออกดอกกระจายไปตามทะเลทรายที่อยู่บนทรายสีขาวเราจะเห็นดอกไม้นี้เริ่มกระจัดกระจายตามขอบถนนตามท้องถนนตามทุ่งซึ่งเป็นทะเลทรายทั่วไปที่เป็นขาวที่เป็นทรายขาวๆเราก็จะเห็นอยู่ตามทุ่งทะเลทรายบริเวณที่เป็นทุ่งทะเลทรายสีม่วงก็จะเริ่มเบ่งบานกระจัดกระจายทั่วไปแล้วก็บางส่วนตามขอบถนนซึ่งมีทรายอยู่ก็จะมีต้นดอกไม้ทะเลทรายแซนฟลาวเวอร์ขึ้นอยู่ทั่วไปหมดเต็มไปหมดนี่คือความงามของธรรมชาติของทะเลทรายในอีกแบบหนึ่งเราจะเห็นต้นชนิดนี้อยู่กระจัดกระจายตามท้องถนนตามพื้นที่ที่มีทรายหรือว่าตามทะเลทรายที่ไม่อยู่บนไหล่เขาต้นไม้ชนิดนี้นี่จะอยู่ตามทรายที่อยู่ในพื้นที่ราบโดยมากนี่คือบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งของแซนฟลาวเวอร์ซึ่งขณะนี้ได้เริ่มเจริญเติบโตงดงามนี่คือดอกไม้ทะเลทรายอีกมุมหนึ่งของเมืองพาล์มสปริงซึ่งเรียกว่าแซนฟลาวเวอร์บริเวณนี้มีดอกไม้แซนฟลาวเวอร์อยู่มากเป็นทุ่งอันกว้างใหญ่ของดอกไม้ชนิดนี้อยู่ทั่วไปตามขอบถนนนี่จะมีดอกไม้ทะเลทรายนี้ขึ้นอยู่มากดังที่เห็นอยู่นี่เป็นดอกไม้แซนฟลาวเวอร์ที่ขึ้นอยู่เต็มไปหมดตอนนี้กำลังออกดอกงดงามนั่นจึงเห็นว่าดอกไม้นี้ทำให้ขอบถนนทำให้เมืองมีความสดใสงดงามขึ้นอีกมากมายดอกสีม่วงทำให้มีความสดชื่นมองดูไกลๆบรรยากาศไกลๆจะเห็นดอกไม้นี้งดงามเต็มตามขอบถนนตัดกับสีขาวทำให้บรรยากาศที่ผู้คนมาเห็นก็จะเกิดความประทับใจว่าเมืองพาล์มสปริงช่วงนี้ช่างน่าดูน่าชมมากเพราะว่าในช่วงสปริงดอกไม้ชนิดต่างๆก็กำลังออกดอกแบ่งบานงดงามตระการตายิ่งนักแม้แต่บริเวณใกล้ๆสนามบินพาล์มสปริงแล้วก็ตามขอบสนามบินพาล์มสปริงก็จะมีดอกไม้ชนิดนี้อยู่เต็มไปหมดดอกไม้ทะเลทรายแซนฟลาวเวอร์บนทรายสีขาวๆที่กระจัดกระจายอยู่ตามท้องทุ่งใกล้ๆกับสนามบินเราจะเห็นดอกแซนฟลาวเวอร์ขึ้นอยู่โดยรอบเนี่ยโดยทั่วซึ่งบริเวณแถบนี้ทั้งหมู่บ้านคนทั้งสนามบินก็จะมีดอกไม้ป่าแซนฟลาวเวอร์ขึ้นอยู่กระจัดกระจายโดยทั่วไป